ละครสั้น FC เรื่องมาเล่นสงกรานต์กันวันสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ฉันยังไม่ได้โดนน้ำสักหยดเลยนะเนี่ยทำไมนะหรอก็พ่อยายน่ะสิไม่ยอมให้ไปเล่นสงกรานต์ปีไหนยายก็ไม่ให้ไปเล่นประชดวันนี้ฉันจะไม่ออกไปขายของกับยายแน่นอนนอนอยู่อย่างเงี้ยนอนขึ้นอืดไปเลยแตงโมเอ้ยมาช่วยยายขายของหน่อยสินอนกินบ้านกินเมืองอะไรเนี่ยมันจะเที่ยงแล้วนะอีหลานคนนี้นี่ขี้เกียจสันหลังยาวจริงๆเลยช่วงเวลาเนี้ยมันต้องกอบโกยขายของเข้าไปสิเฮ้ยเงินทองมันก็หายากอยู่ด้วยแตงโมออกมาเดี๋ยวนี้นะอะไรของยายเนี่ยเรียกอยู่ได้คนง่วงนอนเฮ้ยไม่อยากไปเลยอยากไปเล่นน้ำยายไม่อนุญาตเพราะยายบอกว่ามันอันตรายแน่แตงโมยังไม่รู้อีกเหรอไม่อย่างนั้นแกได้เล่นน้ำสงกรานต์แน่ฉันจะไปสาดได้ถึงที่นอนเลยแตงโมยายบอกว่าให้ออกมาไงมาช่วยยายขายไก่เร็วส้มตำอีกเนี่ยเดี๋ยวลูกค้ามากินเร็วๆๆๆ วันนี้ต้องขายดีแน่นอนอ่ะยังไม่มาอีกเหรอแตงโมรู้แล้วนะยายใส่ชุดนี้ยายจะตกใจหัวใจวายมั้ยเนี่ยคงไม่หรอกนะมาแล้วจ้ายายสุดที่รักของหนูวันนี้หนูจะช่วยยายตำให้ครกระเบิดไปเลยนะจ้ายายระเบิดแน่นอนตรงนี้มันเหมาะกับที่จะตั้งถังน้ำนะเฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้วันนี้ฉันต้องเล่นน้ำให้ได้มาแล้วจ้ายายมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าซะนี่อย่าแตงโมแกใส่อะไรของแกเนี่ยฮะโอ้โหไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยทุเรศลูกตาไปเปลี่ยนเลยแล้วมาช่วยยายขายของเร็วๆโหยายวันนี้หนูขอเล่นน้ำหนึ่งวันนะยายไม่รู้แหละหนูขอเล่นน้ำไปละหนูจะไปเอาถังหลังบ้านแล้วก็มาเติมน้ำเล่นทำไมเปลืองน้ำโอ้โหเดี๋ยวน้ำขึ้นฉันจะให้แกจ่ายนะแตงโมเข้าใจไหมไม่สนหรอกยายอยากเล่นนี่นามันจะถึงสัก200หรือไงเย้เสร็จแล้วถังน้ำใหญ่ๆจุกๆเฮ้ยเล่นหมดนี่ปลอดบวมแน่นอนจริงสิไปชวนยายหวานใจดีกว่าหวานใจไปเล่นน้ำกันนะวันนี้พ่อแม่เธอไปไหนล่ะอย่าบอกนะว่ากลับต่างจังหวัดไม่เอาเธอไปด้วยใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยช่างหรอหน้าไปเล่นน้ำบ้านฉันดีกว่าบ้านฉันน่ะสัตว์น้ำไว้พอเพียงและเพียงพอเหมาะแก่การเล่นน้ำสุดๆไปเลยไปดิน่าไปพ่อแม่ไม่อยู่ไม่ใช่หรอแต่แม่บอกให้เฝ้าบ้านไม่ให้ไปไหนถ้าแม่รู้แม่จะตีนะจะบ้าหรือไงเฝ้าบ้านบ้านเธอกับบ้านฉันหลังคาติดกันแค่เนี้ยเธอจะหายไปไหนได้เฮ้ยไปเถอะนะไปเถอะนะนะจ๊ะนะจ๊ะไปไม่รู้แหละฉันบอกว่าให้เธอไปเธอก็ต้องไปเข้าใจไหมแต่ว่าไม่มีคำว่าแต่ไปเดี๋ยวนี้เลยจริงสิเฮ้ยเดี๋ยวเธอไปเปลี่ยนชุดที่บ้านฉันนะชุดเนี้ยมันไม่เหมาะกับเล่นน้ำหรอกเปียกไปเห็นเสื้อยกทรงพอดีใส่สีขาวเฮ้ยป้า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 อ้าวนั่นตะบอมมาทำอะไรเนี่ยไม่ได้ชวนซะหน่อยนี่ในบอมใครชวนนายมาเล่นแหมปืนฉีดน้ำพร้อมเลยนะเฮ้ยฉันอยากมาเล่นนี่นามาเล่นกันตั้งฐานทัพเราตรงนี้นั่นแหละเฮ้ยแล้วแต่เลยเดี๋ยวฉันพาหวานใจไปเปลี่ยนชุดก่อนนะซื้อปืนฉีดน้ำทำไมไม่ซื้อมาเผื่อฉันบ้างล่ะฮะช่างเถอะช่างเถอะเดี๋ยวมานะเล่นไปก่อนละกันนี่อย่าลืมนะชวนพวกเพื่อนๆมาด้วยไปโทรปะจะได้สนุกเล่นกัน 2-3 คนมันไม่สนุกหรอกอย่าลืมล่ะเข้าใจไหมไปโทรชวนเพื่อนมาด้วยไปหวานใจฉันมีชุดให้เธอใส่เยอะแยะเลยเอาแบบไหนดีแบบเนี้ยเอ้ามากันแล้วหรอมาเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามเราจะสาดกันเองเข้าใจไหมแหมชุดพร้อมเลยนะไปไปไปฝั่งตรงข้ามนู้น
เราจะได้สาดกันไปกันมานี่แล้วถ้ามีคนมาก็อย่าลืมสาดให้เยอะๆเลยเข้าใจป่ะป่ะยังไม่ทันบอกให้เต้นก็เต้นกันแล้วนะพวกเธอเนี่ยสุดยอดเลยสมกับเป็นเพื่อนฉันเฮ้ยสนุกจังเลยทำไมสงกรานต์สนุกขนาดเนี้ยโหยปีนี้ได้เปียกน้ำเป็นปีแรกในชีวิตฉันต้องจดบันทึกไว้แล้ว38อย่างฉันได้เล่นน้ำในวันสงกรานต์สุดยอดไปเลยสุดยอดเลยนี่มาเต้นกับเขาสิเราต้องสู้นี่พวกเธอหวานใจจะเต้นแล้วนะหวานใจฉันให้เธอมาเต้นฉันไม่ได้ให้เธอมาออกกำลังกายฉันเต้นได้เท่านี้ได้หรือเปล่าล่ะหอยก็ได้ฉันรู้ว่าเธอเต้นเป็นแต่ไม่เป็นหรอกฉันจะเต้นนำเธอแล้วเธอก็เต้นตามๆฉันก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าเราต้องปล่อยของเต็มที่เลยจ้าอ่ะเต้นเลยเนลันเนลันเนลันเลยแฮ่แฮ่แฮ่เว้ยฉันก็ร้องไม่ค่อยเป็นหรอกเพลงเนี้ยแต่ว่าฉันมันฉันก็เลยเต้นนิดนึงเนลันเนลันเนลันเลยอ่ะอีกทีเด้เนลันเนลันเนลันเลยแหมฉันร้องเพราะสิเธอถึงเต้นขนาดเนี้ยแหมนี่เต้นสิยืนบื้อทำไมล่ะที่สนุกจังเลยแล้วทำไมไม่ชวนยายมาเล่นน้ำด้วยล่ะเดี๋ยวฉันไปชวนยายมาเล่นน้ำไปชวนให้ยายเขาด่าหรือไงหรอแล้วแต่นายเลยอยากจะชวนก็ชวนเฮ้ย สนุกจังเลยสนุกจังเลยนี่หวานใสเธอนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเห็นเงียบๆนี่แหมเต้นแรงเลยนะคุณยายครับมาเล่นน้ำกันไหมครับเนะฉันเล่นกับเล่นตรงนู้นอย่ามาเล่นตรงนี้เดี๋ยวส้มตำฉันเปียกหมดเฮ้ยเด็กพวกนี้นี่นอกจากจะไม่ซื้อหรือยังจะมายืนเพ่นพ่านเกะกะอยู่ได้บอกเลยไงว่ายายอย่าไปยุ่งโดนด่ากับมาเลยเป็นไงล่ะอ่ะเต้นกันต่อเต้นกันต่อเลยพวกเราเย้อะเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยโอ้ยสนุกจังเลยปีหน้าอย่าลืมมารวมตัวกันอีกนะทุกคนเข้าใจไหมฉันจะให้ที่บ้านนี่แหละเป็นที่เล่นสงกรานต์ปีหน้าสนุกไปเลยอ่ะแล้วๆนี่โอ้ยเหยียบเท้าฉันนี่เธอไปเต้นไกลๆฉันหน่อยสิเดี๋ยวเต้นไกลๆฉันหน่อยเต้นไกลๆฉันหน่อยสวัสดีจ้าวันสงกรานต์ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า